วัสดีค่ะวันนี้เอาบรรยากาศหลังฝนหลังจากที่เมื่อคืนนี้ฝนตกทั้งคืนพอตอนเช้ามาก็แลดูว่าฟ้ายังครึ้มฝนอยู่แล้วก็ต้นไม้ก็สดชื่นสีสดใสเชียวค่ะมันก็เป็นการเปรียบเทียบระหว่างความแห้งแล้งกับความสดชื่นของต้นไม้ที่โดนฝนชุ่มฉ่ำผสมแห้งแล้งดูก็สวยงามดีนะคะ